สถานที่สวยๆของคนไทยนะครับแล้วก็แหล่งทำอาหารกินที่หนึ่งพวกปลาค่ะปลาชอบอะไรในตัวปลาก็มันสวยดี ถ้านึกถึงทะเลผมก็คงนึกถึงทะเลพวกชายหาดนะครับที่แบบว่าตามชายหาดก็จะมีชายหาดโล่งๆอะไรอย่างงี้ที่เป็นชายหาดสีขาวหรือว่าประมาณที่แบบว่าเป็นที่พักร้อนอะไรอย่างงี้มากกว่าสนุกไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ เรือเรือหาปลาประมง กระมง ครับหาของกินน้องพี่เป็นแหล่งของกินใช่หาปลาแบบนี้ทะเลอะครับก็ธรรมชาติครับผมและที่สำคัญก็คือบรรยากาศครับที่ให้ความเขาเรียกว่าสงบร่มเย็นแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อเราไปอยู่กับทะเลแล้วทำให้ชีวิตของเราหรือว่าอารมณ์ของเราอะครับมันมีความสุข ซึ่งประมงชายฝั่งนั่นคืออาชีพดั้งเดิมของสังคมไทยเราเลยเราแทบจะไม่ต้องไปสร้างโรงงาน ไม่ต้องไปลากถนนไฟฟ้าเข้าไปเพื่อจะให้เกิดอาชีพนั้นหนึ่งคือเป็นแหล่งอาชีพที่สำคัญของผู้คนนะฮะที่ทำให้เขามีรายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียนอันนี้นี่คือความทะเลความสำคัญตัวที่สองคือว่ามันเป็นอาหารของทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่อยู่ขอนแก่นหรืออยู่บนดอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาหารโปรตีนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนั้นทะเลจึงเป็นเรื่องใหญ่มากในทัศนะผมมันเริ่มไม่พอกับการบริโภคของคนข้างในแล้วทั้งที่เมื่อก่อนเรานี่เป็นแหล่งผลิตปลาทูวันนี้เราต้องนำปลาทูเข้าในขณะเดียวกันเราก็เจอลูกปลาทูเล็กๆวางขายอยู่ตามหลายหัวเมืองตามทะเลอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่าการบริหารจัดการทะเลของเราเนี่ยยังมีปัญหาที่ต้องช่วยกันทะเลอยากบอกอะไรกับคนผมว่าทะเลน่าจะถ้าเขาพูดได้นะเขาเรียกว่าฉันรับภาระพวกคุณเยอะเหลือเกินทั้งน้ำเสียทั้งขยะทั้งเครื่องมือทำลายล้างเนี่ยเขาแทบจะต้องเข้า ICU อะถ้าเขาบอกได้นะช่วยหน่อยช่วยหยุดการทำร้ายฉันได้ไหมนะผมคิดว่าทะเลจะรู้สึกเอง